สวัสดีค่ะเพื่อนๆและตอนนี้กูก็จะพาเพื่อนๆนะคะเข้ามาชมวิธีการสาธิตการใช้โดรนจริงเลยนะคะที่เป็นภาคสนามอะค่ะก็จะมีอาจารย์มีจากคูโบต้านะคะมีอาจารย์ของมทรคณะทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตพังโคนนะคะจังหวัดสกลนครค่ะโอเคเรามาถึงที่แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้โดรนกันนะคะเพื่อการเกษตรนะคะที่เป็นแบบอัจฉริยะนะคะเอาไปชมกันเลยจ้ะแล้วแต่กับแถวนี้ไม่แนะนำไม่ใช้นี่เป็นใบพัดถ้าใช้น้ำยาเคลือบไฟเบอร์อะไรไหมเรซินแล้วเรซินถ้าจะมาต่อไม่แนะนำ เต็งไม่ได้มันนานแล้วน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นด้วยรอบมอเตอร์แล้วก็องศาการกินลมไม่พัดด้วยส่วนไม่ได้กันใช่ครับเหมือนใบเราซื้อมาก็ทามาทุกอันเลยไงจะทำเหมือนกันถ้าทาทุกอันเลยซื้อใหม่ดีกว่าอันนี้ไม่ถึง1,800ตัวเล็กเนี่ยไม่ถึง1,800มันบินได้คนชิใกล้อาจารย์ขออนุญาตถ่ายรูปกับโดรนได้ไหมคะได้ครับมันแตกเยอะถ่ายรูปให้หน่อยกับโดรนสวนสัตว์ซัฟฟารีเวอร์ตัวน้อย4 ใบพัด4 ใบพัดตัวนี้4 ใบพัดมดพี่มดอุ้ยตายหมดคันไฟเอาไว้จะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการกลางเครื่องแล้วก็พับเครื่องเลยนะครับพับเครื่องก่อนเลยครับพับเครื่องก่อนขอตัวเต็มคุณครับพับฝั่งนี้หน่อยเข้าลงไปครับลงมาเลยเวลาพับล็อกออกมาโอ้เดี๋ยวครับเอาแขนหน้าก่อนเดี๋ยวเราพับนะครับแขนหน้ายัดแขนหน้าเข้าก่อนเอาอันนี้ก่อนก็นี่แล้วก็พับไปเข้าแล้วพับไปก็ดันแขนเข้าล็อกตัวเองลองไปทำดิแล้วก็เอามาเดี๋ยวซื้อให้มาเข้าได้เลยครับเสร็จแล้วถ้าซื้อโดนกับคูโบต้านะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวฟาร์มครับเทคโนโลยีครับใส่กับของเยอะจริงนะห้ามคุณคำนะโอ้ยลูกค้าไปเยอะแล้วครับอันนี้ตอนเครื่องพับอยู่นะครับแนะนำครับเวลาจะเอาออกครับเอาแขนที่อยู่ด้านหน้าออกก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราด้านล่างออกก่อนนะครับมันจะติดด้านหน้าคือดูยังไงถ้าเป็นที่ 20P 40ครับมันจะมีเขาอยู่ด้านหน้าตรงนี้ช่องใส่แบตเตอรี่จะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวผมจะกางเอาแขนล่างออกก่อนนะครับจะดูว่ามันจะติดปัญหาอะไรก็คือถ้าออกมาก่อนนะครับสังเกตชุดหน้าจะออกไม่ได้เขาจะติดหัวสเปรย์ก็เลยต้องเอาชุดที่อยู่ด้านหน้าหรือชุดด้านบนนะครับออกมาก่อนพอเราง้างแขนออกมาครับอย่าลืมเลยคือล็อกแขนจากนั้นกางใบพัดครับแขนล่างเหมือนกันดึงออกมาล็อกแขนแล้วก็กางใบพัดครับพยายามกางไว้ตรงนะครับซื้ออุปกรณ์ไม่ได้อีกฝั่งนึงคือใบพัดนะครับถ้าเราไม่กางไว้ถ้าเราผูกไว้แบบนี้นะครับจังหวะเราสตาร์ทเครื่องครับมอเตอร์มันจะพยายามเหวี่ยงใบพัดให้มาอยู่เซนเตอร์ทีนี้มันจะเกิดแรงสั่นครับทำให้ตัวเครื่องเสื่อมสภาพไวแล้วพวกลูกยางใบพัดลูกบูทใบพัดจะเสียด้วยและตัวสำคัญเลยคือลูกปืนมอเตอร์จะเสียไวด้วยเดี๋ยวที่ผมเชิญเข้าร่วมดีกว่านะกางเต็นท์กางนี่ไว้กันมีใครเข้าครับเดี๋ยวไปได้เข้าไปก็ได้จากนั้นแรกครับข้างนั้นมันเป็นหนองน้ำครับอันนี้ก็แห้งอยู่นะครับยินจุไหมในเต็นท์โอ้ต้องยินเลยตามเต็นท์มาอย่าไปนี่ก็ได้นะลมก็ได้เดี๋ยวค่อยยกมาก็ได้ครับมึงนี่คุยมาเต็มใส่ไปเอาอะไรกันแน่ไปไม่ได้นะนี่ต้องจับใบใจก็อยากพูดแล้วเป็นไงน้องสุดแค่นั้นใช่ไหมมันกลางหน้ามันกลางได้สุดแค่นี้ใช่ไหมขอแรงยกนะครับจับระหว่างแขนยกยกสองคนได้ไหมขอแรงยกเต็นยกเต็นก่อนยกเต็นมันไม่ได้หลักนะครับจะว่ามี4 ขาโอเคตามไปโอเคนะคะเราเป็นทีมสนับสนุนว้ายจุ่มละเป็นฝ่ายสนับสนุนช่วงนี้หน้าฝนใส่รองเท้าสีขาวมีอาวุธ
โอเค แจ้งพูดหนึ่ง นี่ขันหน้าออกอย่าไปเหยีย นั่ บ นแหละหันหน้าถือหลัง อันนี้หลัง ด้านหน้ามีเรดาร์นะครับกับกล้อง ตัวเนี้ย motion sensor กล้องตัวนี้บทที่แพงที่สุดอ่ะ ใช่ครับใช่ครับตัวที่เป็นเขาครับ อืมนี่ไง มีกล้อง รีโมท ที่หมดเท่าไหร่ก่อน ประมาณ 50,000ครับที่ไอโฟนเครื่องหนึ่ง อันนี้รีโมทประมาณ 50,000 เมื่อเรากางเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาเลยคือให้เรา ราคาลองลง ใส่แบตเตอรี่ลงไปเลยนะครับ โดยตรงนี้ครับจะเป็นล็อกของตัวแบตเตอรี่ ตอนเสียบลงไปที่เครื่องนะครับ ลงไปตรงๆเลยครับ แล้วก็ออกแรงกดตรงนี้ครับ ให้มีเสียงล็อก ดังแป๊กเนาะ จากนั้นครับสเต็ปการเปิดรีโมทกับตัวโดนเปิดเหมือนกัน แต่ตอนเปิดครับให้เปิดรีโมทก่อน คือกดปุ่ม1 ครั้งสั้น แล้วก็1 ครั้งยาวแช่ไว้จนกว่ารีโมทจะร้องแล้วก็ปล่อยได้เลยครับ เดี๋ยวจากนั้นก็รอตัวรีโมทครับสแตนบายขึ้นมาหน้าโฮมก่อนครับ จากนั้นค่อยเปิดตัวโดน เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับครับเนี่ยขึ้นหน้าตัวโฮมแล้ว จากนั้นเราก็เปิดตัวโดนได้ครับสเต็ปก็คือเหมือนเปิดรีโมทครับ1 ครั้งสั้น1 ครั้งยาวครับให้ไฟวิ่งมาถึงนิ้วครับแล้วค่อยปล่อย พอเราเปิดขึ้นมาครับตัวเครื่องจะทำการหมุนมอเตอร์ครับเพื่อเช็ค1 รอบไม่ต้องตกใจนะครับตอนมันเหวี่ยงใบพัด แล้วก็รอแป๊บนึงครับ สังเกตไฟตรงนี้ครับสีแดงความหมายคือรีโมทกับตัวโดนยังไม่ได้เชื่อมต่อกันถ้าเชื่อมกันแล้วครับจะเป็นสีเขียวนี่คือเชื่อมมาแล้ว กี่จุดครับ3 จุดไหม จุดสังเกตครับเวลาเชื่อมต่อคือไฟตรงนี้สีเขียว ไฟตรงนี้ก็สีเขียว แล้วก็ตรงด้านล่างครับที่ว่าเป็นแถบสีขาวมันจะมีจุดสีเขียวอยู่ด้านหน้าด้วย อันนี้คือจุดสังเกตเวลาเครื่องกับรีโมทเชื่อมต่อกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยให้ลองฝึกเปิดปิดรีโมทก่อนครับเปิดกับปิดสเต็ปเดียวกันครับ1 ครั้งสั้น1 ครั้งยาวลองดูครับตัวโดนก็เหมือนกันมาลองเปิดปิดได้เลยนะครับมาลองดูเลยครับตัวโดนก็ลองได้เลยครับ 1 ครั้งสั้น 1 ครั้งยาว อันนี้ลองเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะ เปิดได้เลยใช่ไหมคะ แช่ไว้ แล้วก็1 ครั้งยาวใช่ไหม ยาวแล้วครับเมื่อกี้ แต่ซื้อโดนไปนะครับอย่าไปกดเล่นย้ำนะครับ อันนี้คือปิดเพราะเมื่อกี้มันเปิดอยู่ 50,000 เดี๋ยวถ้ากดแบตเล่นนะครับมันล็อก อืม กดล็อกไม่ได้ นี่คือเปิดแล้ว สวยเลย อันนี้คือเปิดแล้ว เปิดแล้ว ปิดเหมือนเดิม ปิดเหมือนเดิม ปุ่มเหมือนเดิม ก็จะมีสัญลักษณ์ เดี๋ยวลองปิดดูครับ เราไหมคะ ลองปิด ติดแล้วก็ติด 1 ครั้งสั้น ติด 1 ครั้งยาว โอเค สองจังหวะ2 สเต็ป เปิด 1 ครั้งสั้น ยาว โอ สำหรับ เค ร้อนเทสร้อนแกนยืนตากแดด เหยียบเข้ามาใกล้ๆก็ได้ไม่เป็นไรครับมีหมวกคูโบต้าอยู่ครับ อ๋อ จะเปิดจากรีโมทตรงนั้นก็ได้หรือเปิดจาก คือต้องเปิดทั้งรีโมทตัว อ๋อ โดนครับ ต้องเปิด แนะนำให้เปิดตัวโดนก่อนให้เปิดตัวรีโมทก่อนแล้วค่อยมาเปิดตัวโดน อ๋อ สั้น แล้วก็ยาวเป็นแล้ว ตอนนี้เปิดอยู่ใช่ไหม เปิดอยู่ครับ ปิดยังไง ก็ปิดก็คือเหมือนกันครับ1 ครั้งสั้น กดตรงนี้ใช่ไหม ครับ1 ครั้งสั้น 1 สั้น 1 ครั้งยาว 1 ยาว ให้ไฟวิ่งลงครับรอมันคลายครับพลิกพอยกขึ้นได้เลย โอ้ดับให้คุณยกขึ้น โอเค นี้ตอนนี้คือปิดแล้วคือที่ยกขึ้นครับเอามือสอดแบบนี้เพื่อเอานิ้วโป้งกดล็อกแล้วก็ดึงขึ้นเลยครับ โอ้ หนักกี่กิโลคะเนี่ย น้ำหนัก6 กิโลครับตัวนี้ อู้ ตัวนี้ไม่หนักมากครับ ถ้าจะหนักก็เป็นรุ่น T40 อยู่ที่ประมาณ13 กิโลจาน อู้หนัก ของ นะ T40 แบตเตอรี่จะยาวประมาณเนี้ยครับ บัตร แล้วระยะเวลาได้ต่างกันไหมคะ ระยะเวลาต่างกันครับเพราะว่าความจุต่างกันอยู่ แต่สังเกตได้ง่ายครับก็คือแบตเตอรี่ที่เขาคู่กับลังมาครับเขาจะออกแบบมาให้ฉีดน้ำหมดถังพอดีโดยแบตเตอรี่จะอยู่ที่ 30-50% แล้วแต่การวางแผนการบิน ก็คือถ้าเป็นแบตสแตนดาร์ดติดลำอะครับยังไงยา1 ถังก็พ่นหมดอยู่แล้วแล้วกลับมามันมีแบตเหลือ วางไว้แค่เอามันกลับคืนมา แต่แบตนะครับ รูดหน้าจอก็ มันสามารถใช้ร่วมกันได้ เช่น ตัวโดนรุ่นนี้ครับสามารถใส่แบตเตอรี่ของตัวรุ่นตัวใหญ่ตรงนั้นก็ได้ หรือตัว 40 ก็ใส่ได้ครับเพราะว่ารูของแบตเตอรี่ก็เท่ากัน แต่น้ำหนักที่ต่างกันนะครับเราต้องมาชดเชยน้ำหนัก สมมุติว่า ก็จะลดตัวนี้ลงใช่ไหม ตัวนี้ใช่ครับแบต6 โลเติมน้ำได้20 ลิตรก็คือสเปคเครื่องอยู่แล้ว สมมติผมไปใส่แบตเตอรี่ที่หนัก10 โลอะครับผมต้องลดน้ำเหลือ16 ลิตร ก็คือเพื่อให้น้ำหนักบรรทุกทั้งหมดนะครับเท่าเดิม ถ้าเราเกิดไปเติมน้ำเต็มอีกอะครับมันจะทำให้เครื่องครับรับโหลดที่หนักฝั่งโน้นได้ลองทุกคนหรือยังครับ นี่ไง20 ลิตร ฝั่งนี้มีโดรนนะฝั่งนี้พี่เขามีโดรนอยู่แล้ว
แล้วแบตเตอรี่ครับข้อควรระวังเลยคือเวลาเราใส่แปรครับ ถ้าเกิดมันล็อกไม่แน่น เกิดเราไปบินนะครับ มันจะสั่นสะเทือนและสปาร์คทำให้ตัวโดรนตกได้นี่ต้องระวังเลยครับ เช็คยังไงคะ ก็คือถ้าเกิดมันยังไม่ล็อกอะครับ มันก็จะเนี่ยสังเกตได้ง่ายจริงแบบนี้ ถ้าเราเกิดเราไปกดซ้ำอะครับแล้วมีแต่นักแป๊กแสดงว่าเมื่อกี้มันยังไม่ล็อก อืม ถ้ามันล็อกไม่สนิทนี่มันเปิดติดด้วยนะครับ ถ้าล็อกไม่สนิทจะมี2กรณีก็คือกรณีเราเหย่ลงไป แล้ววีเคี่ยวสั้นๆนะครับมันยังไม่ถึงแบตมันจะเปิดไม่ติด นี่ไง แต่กรณีที่เราเหย่ลงไปแล้วไอตัวที่ในขั้วในแบตนะครับสัมผัสกับเคี่ยวสั้นนี่แล้ว มันจะเปิดติดแต่แบตจะหลวมซึ่งอันตรายมาก แล้วไอ้ที่ว่ารีโมทเครื่องหนึงคุมโดรนได้3 ลำมีคุมทีเดียว3 ลำเลยเหรอครับ จริงๆอะครับแนะนำเลยคือให้บินรีโมท1 อันทีละลำแต่ถ้าเกิดจำเป็นจริงๆมันบินได้ครับ แต่นักบินจะต้องมีฝีมือพอสมควร เพราะเราต้องสลับไปแอร์คราฟ1 แอร์คราฟ2 3 4 อืม 5สลับหน้าไปมาครับเพราะเราจะงง ชนกัน อืมอืมอืม ไม่ชนครับ เพราะว่า มันจะไปทั่วที่ ทั้งแบตเตอรี่ทั้งอะไรคำนวณสารเราก็ต้องลงตรงนั่งอยู่นั่น สมมุตินะครับผมบินคนเดียว5 ลำแล้วผมปล่อยไปบินแปลงเดียวกันเนี่ยพอแบตเตอรี่ลำหนึ่งหมดอย่างเงี้ยเอากลับมาอีกลำหนึงก็อีกอีกลำหนึงก็น้ำหมดจอดนิ่งอยู่อีกมั่วตัวหมดเลยครับทีนี้ ทีละลำ ทีละลำ ไปสมมติเรามี3 ลำก็หมุนเวียนทีละล ใช่ครับคือถ้าเหมือนคนที่เขาบินสมมติ3 ลำคนเดียวอะครับเขาจะได้3 รีโมท แล้วก็สตาร์ทไปทีละลำอีกหน้าที่หนึ่งปล่อยอีกลำหนึ่งไปเวลาหมดนะครับก็ทยอยกลับมาทีละลำทีละลำอย่างนี้ยจะไม่งงแล้วรีโมทเดียวงงแน่ครับ ไม่ใช่ระดับเซียนลำมีจำกัดไม่เป็นได้แค่4 คนนะครับ อืม ลำ4 คนครับจำกัดได้4 ครับแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้สเต็ปเปิดปิดได้แล้วนะครับเดี๋ยวขอรีโมทหน่อยครับ ำจะเอากลับบ้านนะไม่กลับบ้านนะ เอาถุงให้ผมหน่อยเดี๋ยวคิดซื้อเฉพาะรีโมทไปก็ได้ไปกดเล่น ต่อมาครับเรื่องเสาอากาศเสาอากาศเนี่ยจริงๆแล้วครับสัญญาณไม่ได้ออกที่ปลายครับเขาจะออกที่ด้านเบนเราต้องหันด้านเบนนะครับไปหาตัวโดนกรณีตัวโดนอยู่ด้านหน้าเราครับให้พับเสาขึ้นแบบนี้ ถ้าเกิดเราถือรีโมทแบบนี้ก็ให้เสาขึ้นแบบนี้ ให้ด้านเบนนะครับไปหา ถ้าเอาปลายไปหาครับสัญญาณจะไม่ดี แล้วความสูงประมาณไหน ความสูงนะครับปกติแล้ว สูงของตัวรีโมท ก็เลยเมื่อโดนเราโดนตัวนี้มันบินได้เพดานสูงสุดอยู่ที่100นะครับแต่กฎหมายไม่เกิน90 หมายถึงความสูงที่ถือรีโมทหรือว่าอะไรครับ รีโมท ก็คือความสูงอะครับ จริงๆแล้วครับ เรานั่งก็ได้นอนก็ได้ ขึ้นยอดไม้ก็ได้ เราสมควรที่จะต้องให้เราเห็นตัวโดนครับห้ามมีอะไรขวางสมมติว่าผมบินอ้อมไปหลังต้นไม้ครับต้นไม้ก็จะมาบดบังสัญญาณแล้ว แต่ถ้าเกิดอ้อยสูง แล้วผมถือรีโมทอยู่ใต้โคนอ้อยครับสัญญาณก็จะดรอปส่วนใหญ่นักบินจะใช้วิธีการขึ้นไปนั่งบนหลังคารถ เพื่อให้รีโมทนะครับตัวโดนนะครับเชื่อมต่อกันเสถียรสังเกตง่ายเลยครับเวลามีอะไรบ้างครับภาพกล้องนะครับในรีโมทมันจะแตกๆแล้วก็ค้าง อันนี้ก็เริ่มรู้แล้วว่าตอนนี้สัญญาณเชื่อมต่อระหว่างรีโมทกับโดรนมีปัญหาแล้ว เมื่อเราเปิดนะครับรีโมทขึ้นมา หน้านี้เลยครับเขาจะเข้ามาหน้านี้มองเห็นไหมครับฝั่งนู้นจะเข้ามาหน้านี้ เสียวขา แรกๆก็จะตกใจกัน ตั้งใจนะครับกวน ครับเมื่อเราเปิดรีโมทตัวโดรนนะครับรีโมทกับตัวโดรนเชื่อมมาแล้วให้เรากดเข้ามาที่คำว่าเริ่มครับ ตรงมุมด้านล่างครับด้านล่างขวาตรงแถบสีขาวจะมีคำว่าเริ่มอยู่กดเข้ามาครับเราจะมาเจอกับหน้าจอหลักตรงนี้ ซึ่งมาอยู่ฝั่งเดียวได้ไหมครับผมอธิบายได้ทีเดียวเลยยับรบกวนมายืนฝั่งเดียวได้ไหมครับได้ดูโปรแกรมในรีโมทเลย จะได้เห็นหน้าจอ มาคนอยู่ด้านหลัง อันนี้มองเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเร่งแสงให้หน่อย มองเห็นไหมครับทีนี้ มาดูที่หน้าจอรีโมทเลยครับ ด้านบนก่อนนะ ตรงนี้เมื่อกี้จำได้ไหมครับ ของที่30คืออะไรที่ผมเสียบขึ้นจอโปรเจคเตอร์เมื่อกี้ครับก่อนเราพักเที่ยง มันคืออะไรครับโหมดการบินไหมครับ มันคือโหมดการบินครับตัวนี้เมื่อเรากดเข้ามาครับ อ๋อพิ ก็จะ กัด เจอกับ แผน โหมด ที่ การบินต่างๆครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างมีเส้นทาง มีคู่มือ มีMบวก มีต้นผลไม้ มีเส้นทาง AB พอมาฝั่งนี้มีอะไรนะการทำแผนที่เส้นทาง การทำแผนที่ต้นผลไม้ ซึ่งซีกนี้ครับไม่ได้ใช้2ตัวนี้ มันเป็น
โปรแกรมที่ออกมาเพื่อให้เราอะครับใช้ร่วมกันกับเสา RTK ซึ่งเราต้องมาปักเพิ่ม ซึ่งคูต้าเราไม่มีขายครับเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องใช้ขนาดนั้น ทีนี้หลักๆที่เราใช้ครับจะมีโหมดคำว่าเส้นทางครับก็คือตัวนี้ ชื่อโหมดว่าเส้นทาง อันต่อมาโหมด M บวกแล้วก็ AB ส่วนอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันครับต้นผลไม้ หลักๆก็คือใช้อยู่4อันครับตรงนี้ มีเส้นทางมี AB M บวกครับหลักๆคือ4ตัวนี้นะครับ ทีนี้วิธีย้อนออกครับกดปุ่มย้อนตรงนี้ได้เลยเราจะกลับไปหน้าก่อนหน้านั้น หลังจากโหมดครับตรงนี้ที่เป็นสีเขียวๆคือเป็นแถบสถานะที่บอกสถานะการเชื่อมต่อพวกดาวเทียมพวก RTK หรือการเชื่อมต่อรีโมทหรือระบบการบินต่างๆครับถ้าเกิดตรงนี้แดงเราต้องมาดูแล้วว่าเขาเตือนเกี่ยวกับอะไรขึ้นมาแต่ถ้าเขียวแบบนี้แสดงว่าบินได้ส่วนใหญ่นะครับถ้ามันแดงมันจะไม่สตาร์ทเครื่องเลยครับสตาร์ทเครื่องปุ๊บมันจะบอกว่าไม่สามารถขึ้นบินเนื่องจากความผิดพลาดอันนี้เราก็ต้องแก้ไขก่อนถึงจะขึ้นบินได้เสร็จแล้วอันฝั่งนี้นี่มองเห็นไหมครับใกล้ๆเป็นรูปอะไรครับขีดสัญญาณแล้วมีรูปอะไร ดาวเทียม แล้วมีตัวเลขไหมครับ มีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นจำนวนดาวเทียมที่ตัวโดรนจับได้อยู่ ซึ่งการจับดาวเทียมครับจะใช้เสา2ต้นนี้ครับโดยจะใช้อยู่ข้างเดียวอยากรู้เป็นข้างไหนครับเอามือไปปิดแล้วสังเกตครับสักพักมันจะขึ้นแดงไรเนี่ยใช้ข้างนี้ ผมปิดปุ๊บแดงปั๊บเห็นไหมครับตอนนี้คือเครื่องขึ้นบินไม่ได้นะครับ อ๋อ คือถ้าเกิดเสาวันโดนอะไรบังอะครับหรือฟ้าปิดมันจะไม่ให้เราขึ้นบิน ในกรณีที่จัดดาวเทียมได้น้อยนะครับซึ่งต้องรอแป๊บหนึ่งมันจะดีเทคตัวเองก่อนเพื่อไปจับดาวเทียมใหม่ อันต่อมาครับเป็นรูปอะไรครับสัญญาณด้วย วิทยุ เป็นรูปเหมือนรีโมทไหม รีโมท ก็คือเป็นความแรงสัญญาณเชื่อมต่อระหว่างตัวรีโมทกับตัวโดรนอยู่ ซึ่งอันนี้ครับที่ผมบอกว่าถ้าบินไปไกลๆแล้วมีอะไรมาขวางระหว่างทางครับมันจะลดลงด้วยทำให้ความเสถียรของพวกภาพพวกการควบคุมครับลดลง แต่เครื่องจะบินเป็นโปรแกรมอัตโนมัติอยู่ปกติ คือมันจะไม่มีผลกับโปรแกรมออโต้เลยเพราะว่าตัวบอร์ดหลักที่อยู่ที่ตัวโดรนนะครับเป็นตัวสั่งการให้ทำงาน แต่เกี่ยวกับการควบคุมจากคันควบคุมหรือจากการส่งภาพกลับมาที่ตัวรีโมทเนี่ยจะทำได้ช้าหรือมีดีเลย์นิดนึงต่อมาครับตรงนี้ที่ 9.3 สีเขียวตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ของอะไรครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่มันคือแบตเตอรี่ของตัวโดรนซึ่งแบตรีโมทครับถ้าจะดูเราต้องปัดจากด้านบนลงมาครับเหมือนแท็บเล็ตหรือมือถือนี่แหละต้องเลื่อนลงมาก่อนเนี่ยครับแบตของตัวโดรนตัวรีโมทมีอยู่ 81% เราต้องปัดลงมา ซึ่งเห็นไหมครับมันจะมีก้อนเดียว อืม แต่ถ้าเกิดเราติดตั้งแบตเตอรี่สำรองด้านหลังครับมันจะเปิดฝาหลังได้ โดยการมากดตรงนี้ครับมันจะมีช่องตรงนี้อยู่เราสามารถเอาแบตเตอรี่อีก1ก้อนครับมาใส่ไว้ด้านหลัง เพื่อให้ตัวรีโมทนะครับทำงานทั้งวันโดยที่ไม่ต้องพักได้เลย โดยการสลับเอาแบตก้อนหลังไปชาร์จเอาครับซึ่งอันนี้ต้องซื้อเพิ่มไม่มีแถมด้วยต่อมาครับเป็นรูปคล้ายๆถังน้ำแล้วมีเลข0หรือ3ตัวตรงนี้ก็คือเป็นปริมาณน้ำในถังซึ่งรุ่นนี้ครับวัดระดับน้ำด้วยการใช้ตาช่างโดยตาช่างจะอยู่ใต้ถังครับสีดำนี่ครับ กิโล จะเป็นกิโลอยู่ใต้ถัง3ตัวครับทั้งหมด แล้วข้างๆตรงนี้จะเป็นรูปรีโมทครับกับแบตเตอรี่เขียวๆด้านล่างเป็นตัวบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่รีโมทแบบคร่าวๆแบบไม่บอกเปอร์เซ็นต์แค่บอกว่ามีขีดๆถ้าเราใช้เกือบหมดแล้วก็จะเป็นหลอดสีแดงต่อมาไอตัวนี้จะเป็นโหมด ฟั ตั้ ง ง เฟื ค่า องตั้งค่า ตั้งค่าตรงนี้ครับเมื่อเรากดเข้ามามันจะมีตั้งค่าเกี่ยวกับอะไรครับมันจะบอกแบบแถบด้านหน้าครับตรงนี้เป็นรูปอะไรครับรูปตัวโดรนก็เป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับการบินเกี่ยวกับตัวโดรนด้านล่างครับเป็นรูปหัวฉีดก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับระบบน้ำระบบหัวฉีดพอด้านล่างตรงนี้เป็นรูปรีโมทก็เป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ต่างๆพวกคันควบคุมของรีโมทพอมาด้านล่างอีกที่เป็นจุดแล้วก็มีขีด3ขีดนะครับใช่ครับมันก็คือเรดาร์หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางรวมไปถึงเรดาร์ที่จับภาพพื้นด้วยอยู่ในโปรแกรมตัวนี้ใช่ครับแล้วก็ล่างลงมาครับคือ RTK ตัวเนี้ยมันคือเป็นระบบอ้างอิงตำแหน่งของเครื่องก็คือคล้ายๆว่าดาวเทียมนี่แหละแต่ RTK เป็นสัญญาณที่ปล่อยภาคพื้นซึ่งประเทศจีนเขาเปิดให้ฟรีแต่เหมือนที่ไทยเราต้องซื้อเสาเพิ่มใช่ไหมครับบางทีเครื่องมันไม่ยอมให้ขึ้นบินเราต้องมากดปิดตรงนี้เพราะมันหาสัญญาณ RTK ไม่ได้ถ้ามันเจออ่อนๆเราบินได้มันจะไม่ขึ้นเตือน
แต่ถ้าเกิดไม่มีเลยครับมันจะขึ้นสีแดงแล้วมันจะไม่ให้เราบินเลยเราต้องมาปิดตัวนี้ที่ชื่อว่าการกำหนดทิศทาง RTK พอเราติ๊กปิดนะครับมันจะให้เรารอก่อน5 วิเพื่อให้เราอ่านว่ามันคืออะไรตรงนี้ค่อยรอคำว่าตกลงผุดขึ้นมาครับแล้วก็ตกลงไปได้เลยมันก็จะจากสีแดงก็จะกลายเป็นสีเขียวในกรณีขึ้นเตือน RTK นะครับแล้วก็ข้างล่างคำว่า HD อันนี้จะไม่ค่อยได้ใช้เพราะมันเกี่ยวกับระบบการส่งภาพสัญญาณที่เชื่อมต่อหลังตัวโดรนกับตัวรีโมทนะครับตรงนี้จะได้ใช้ก็ต่อเมื่อเราบินกันหลายลำจริงๆแล้วสัญญาณมันกวนกันเราค่อยมาย้ายช่องสัญญาณให้มันห่างกันให้มันหนีกันเพื่อที่ว่าจะได้ไม่กวนกันส่วนล่างลงมาครับก็คือการตั้งค่าของแบตเตอรี่ซึ่งก็เหมือนที่ผมยกตัวอย่างที่บนสไลด์เมื่อเช้าครับก็คือตัวนี้เลยทีนี้ในตั้งค่าครับที่สำคัญอยู่เลยที่ต้องใช้ก็คือมาที่ตั้งค่าแล้วก็มันจะขึ้นรูปตัวโดรนไว้ให้แล้วนะครับด้านบนเลื่อนลงล่างสุดครับจะเจอคำว่าตั้งค่าขั้นสูงมีใครไม่ทันไหมครับกดขั้นสูงเสร็จแล้วมันจะมีคำว่าปรับเทียบ IMU และเข็มทิศซึ่งไอตัวนี้เลยครับที่ว่าจำเป็นมากเกี่ยวกับการระบบนำร่องการบินของตัวเครื่องเพราะว่าระบบ IMU ครับเป็นระบบในการทรงตัวของตัวเครื่องเคยมีการสงสัยไหมว่าทำไมตัวโดรนนะครับมันบินได้ระดับแล้วมันได้บาลานซ์ทั้งลำไหมเคยสงสัยไหมมันอาจจะหนักหน้าหนักหลังหรือเปล่าแต่มันบินได้นิ่งเพราะมันมีระบบ IMU มาช่วยสมมุติว่าผมไม่มีน้ำในถังเลยตัวโดรนน่าจะหนักฝั่งไหนครับ ฝั่งเครื่อง แบตเตอรี่ไหมครับ แบตเตอรี่ใช่ เวลามันบินจริงๆครับน้ำหนักด้านหลังอะมันจะกดตัวโดรนให้แหงนหน้าขึ้นใช่ไหมครับทำให้มอเตอร์ชุดหลังครับโดน IMU ที่รักษาระดับครับสั่งให้เร่งขึ้นเพื่อให้ชดเชยให้ได้ระดับเราจะไปโหนมุมใดมุมหนึ่งของมันก็จะเร่งมอเตอร์สู้ไว้เพื่อที่จะให้ได้แนวที่สุดแล้วเวลาบินนะครับถ้าลมแรงมากจริงสังเกตตัวเครื่องจะเอียงแบบนี้ที่เอียงเพราะว่ามันล็อกตำแหน่งด้วยดาวเทียมด้วยแล้วก็มันจะเร่งมอเตอร์สู้เพื่อไม่ให้ตัวโดรนเลื่อนที่ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเกิดบินแล้วมันเอียงแบบเนี้ยแสดงว่าลมพัดมาโต้มันอยู่มันก็เลยเอียงสู้ส่วนด้านล่างครับระบบเข็มทิศตัวนี้มันจะเป็นการอ้างอิงตำแหน่งของตัวโดรนซึ่งถ้าเข็มทิศมีปัญหามันจะไม่รู้จักหน้าหลังตัวเองสมมุติว่านี่คือหน้าไหมครับผมดันการควบคุมเดินหน้าที่จริงมันต้องไปหน้าแต่มันอาจจะไปข้างก็ได้มันจะไปหลังก็ได้มันจะไม่รู้จักหน้าหลังตัวเองเลยแล้วอันนี้ครับแก้ไขปัญหายังไงเราต้องทำการสอบเทียบมันบ่อยๆโดยการสอบเทียบครับจะมีอยู่2ตัวด้วยกันก็คือ AMU สังเกตครับจะมีคำว่าการสอบเทียบ AMU สีฟ้าพอเรากดเข้าไปครับมันจะเป็นรูปตัวโดรนแบบเนี้ยเราก็กดเริ่มเลยเราก็ตั้งตัวโดรนนะครับให้เป็นรูปตามในจอครับโดยขั้นแรกจะตั้งแบบนี้ก่อนพอโหลดไปสักพักมันจะเป็นรูปตัวโดรนแหงนหน้าขึ้นเราก็ยกหน้ามันเอาตัวทิ่มพื้นแล้วก็ปล่อยให้มันค้างกับท่านั้นก่อนจนรีโมทครับเปลี่ยนท่าเป็นตัวโดรนนอนเราก็จับมันนอนลงซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้พอเสร็จแล้วมันจะให้เราพลิกอีกฝั่งหนึ่งเป็นอันเสร็จเราก็ปิดเครื่องเปิดใหม่พอเสร็จแล้วเหลืออีกอันนึงก็คืออะไรครับเมื่อกี้ด้านล่างพอสมมติผมคาลิเบรต IMU เสร็จแล้วเหลืออะไรครับด้านล่างเข็มทิศปรับเทียบเข็มทิศอันนี้ทำไม่ยากครับก็คือเมื่อเรากดเข้าไปครับมันจะเด้งขึ้นมาบอกว่าให้รอครับยกโดรนขึ้นแล้วก็หมุนดวนเข็มนาฬิกา1 รอบแต่จริงๆแล้วครับเราต้องหมุนเลยรอบไปนิดนึงถึงจะเสร็จลองดูก็ได้ครับเนี่ยยกโดรนขึ้นมาครับแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็ให้เลยรอบไปนิดนึงหน้าจอตัวนี้ก็จะดับไป ยกคนละแขน ยกแล้วก็หมุนทวนเข็มครับ กรณีนี้นะครับถ้าพี่ๆไปรับจ้างนะครับถ้ามีการเคลื่อนย้ายมากกว่า 50 กิโลเมตรนะครับต้องมีการคาลิเบรตเข็มทิศนะครับเพื่อให้ในจอนะครับดูคนนี้รู้จักทิศทางนะครับที่ไหนที่เหนือที่ไหนที่ใต้ทำแล้วคือตอนนี้เสร็จแล้วเข็มทิศอันนี้ครับ รอบเก่งนิดนึง ปกติแล้วนะครับ ถ้าเกินรอบ ยิ่งบ่อยยิ่งดีหรืออย่างน้อยเดือนละครั้งแต่จะมีเงื่อนไขหนึ่งคือเราเคยคาลิเบรตที่ไหนไว้แล้วเราย้ายเครื่องไปบินที่ไกลกว่านั้นสมมติว่าผมคาลิเบรตไว้ตรงเนี้ยแต่อยู่วันหนึ่งผมยกเครื่องไปบินที่อยุธยาอย่างเงี้ยไปถึงนะครับเครื่องแน่นอนหมุนเดินหน้าอาจจะเอาข้างไปถอยหลังอาจจะเอาหน้าไปเลยก็ได้ตอนนี้ผมโดนมาแล้วเข้าต้นไม้ เขาต้นไม้ ถ้าไกลจากพื้นที่เดิมเนี่ยต้องรีเซ็ตใหม่ ใช่ครับถ้าเราเคยสมมติว่าเคยปรับเทียบมันไว้ตรงนี้ มันจะจำค่าสนามแม่เหล็กตรงนี้ไว้พอเราไปที่อื่นมันจะงงมันจะไม่รู้จักสนามแม่เหล็กครับทีนี้แต่มันจะมีข้อควรระวังคือตอนเราคาลิเบรตนะครับอย่าไปอยู่ใกล้พวกโครงสร้างที่เป็นเหล็กเช่นใกล้รถนะครับอย่าไปคาลิเบรตใกล้เครื่องปั่นไฟในตัวดีเลยแล้วก็ใกล้เสาไฟฟ้าแรงสูงไม่ได้ด้วยเพราะ
ราะว่าไอ้พวกคลื่นจากสายไฟฟ้าครับมันจะมากวนระบบนำร่องเครื่อง แล้วถ้าเป็นโซลาร์เซลล์ได้ไหม โซลาร์เซลล์ไฟ DC ได้ครับแต่ข้างอินเวอร์เตอร์อย่านะอินเวอร์เตอร์ของไอ้โซลาร์เซลล์อะครับอย่าเข้าใกล้ เป็นตัวร่วมไม่ได้เนาะ แต่ถ้าพวกแผงอะได้ เสร็จแล้วครับบรรทัดบนหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับมันจะเป็นแถบที่ไว้แจ้งเตือนเกี่ยวกับพวกระบบผิดพลาดหรืออะไรของตัวโดรนนี่แหละครับจะมาขึ้นตรงนี้ข้อผิดพลาด ซึ่งอันนี้ขึ้นว่าอะไรครับพี่มองเห็นไหมบอกว่าสิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวังคือนี่ครับมันเจอเรากับต้นไม้มันเลยบอกเตือนว่ามีสิ่งกีดขวางน่าจะเจอเราเลยครับเพราะมันบอกว่า 1.1 เมตร น่าจะผมนี่แหละ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าจอแผนที่ครับ ก็คือเป็นหน้าจอแมปเหมือนในโทรศัพท์ปกติเราเลย เราสร้างแปลงเราก็จะอยู่ในนี้ แล้วก็มันสามารถสลับเป็นหน้ากล้องได้ โดยการนี่ครับจะมีรูปกล้องเล็กๆอยู่กดในจอเอาขึ้นมาเลยก็ได้ แล้วความพิเศษของรุ่นนี้คืออะไรครับ กล้องสามารถปรับมุมกล้องได้ครับ โดยใช้ลูกกลิ้งฝั่งซ้ายมือหมุนก้มได้เลยครับ มันจะง่ายครับเวลาเราบินเล็งคันหน้าครับถ้าเป็นโดรนรุ่นเก่าอะครับเหมือนที่30อะนักบินต้องกะระยะเอาเองโดยบินได้เลยขอบจอไปก่อนแล้วค่อยหมุนมาดูก่อนอีกแนวหนึ่งเพื่อจะรู้ว่าตัวเครื่องอยู่ตรงกลางมุมหรือยังแต่รุ่นนี้ครับได้เปรียบหน่อยไปถึงเราก็ก้มมองด้านล่างเลยวันด้านล่างครับตรงมุมดียังก็ปักหมุดได้เลยทีนี้พอมาด้านล่างตรงนี้ครับมันจะมีค่าอยู่มากมายเลยครับความสูงอันนี้จะใช้หน่วยเป็นเมตรอันต่อมาความเร็วคือความเร็วที่ตัวโดรนเคลื่อนที่หน่วยมันจะเป็นเมตรต่อวินาทีหน่วยความเร็วการบินนะครับแต่บางคนจะตั้งเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วนักบินก็จะใช้เป็นเมตรต่อวินาทีกันแล้วก็อันนี้ระยะทางตัวนี้ครับคือระยะทางจากที่เครื่องกับจุดที่มันเพิ่งเปิดขึ้นมาครั้งแรกห่างกันเท่าไหร่ตอนนี้ขึ้นอยู่ 0.4 เมตรก็น่าจะตอนเรายกขึ้นมาหมุนเมื่อกี้เราตั้งกลับอาจจะคาดเคลื่อนจากจุดเดิมที่เคยเปิดสมมติว่าผมเปิดเครื่องตรงนี้สตาร์ทแล้วบินไปในป่ามันอาจจะขึ้นเป็น100 เมตรเลยเพราะว่ายิ่งห่างครับมันค่ามันจะยิ่งเพิ่มขึ้นมันจะคิดจากระยะกระจายจากตัวโดรนกลับมาหาจุดเปิดจะมาขึ้นค่าให้ตรงนี้แล้วตรงนี้ที่ว่าไหลวงเล็บลิตรต่อนาทีก็คืออัตราการไหลที่ปั๊มน้ำครับปั๊มน้ำอยู่ซึ่งแต่ละรุ่นนะครับความสามารถของปั๊มจะไม่เท่ากันแต่รุ่นนี้จะได้อยู่ที่12 ลิตรต่อนาทีสามารถปั๊มได้ครับ12 ลิตรต่อนาทีเหมือนที่30จะได้8 ลิตรที10จะอยู่ที่2 ลิตรนิดๆ 2.4 ซึ่งรุ่นนี้ถือว่าเยอะมาก12 ลิตรต่อนาทีและอีกสิ่งหนึ่งเลยครับสำคัญเลยคือวงกลมอันนี้นี่ครับไอ้วงเนี่ยวงตัวนี้ก็คือเป็นวงที่แสดงสิ่งกีดขวางที่เรดาร์จับได้แต่ตอนนี้ที่มันไม่ขึ้นให้เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นเฟิร์มแวร์ตัวใหม่มันจะไม่อ่านตอนอยู่ที่พื้นแต่ตอนเราสตาร์ทขึ้นจะบินนะครับมันจะขึ้นมาแดงหมดเลยถ้าไปอยู่ใกล้ต้นไม้มันจะมีอยู่3 สีแดงเหลืองเขียวถ้าเกิดเราเข้าไปหาสิ่งกีดขวางเห็นวงกลมแล้วมีแฉกสีเทาไหมครับด้านบนสัญลักษณ์แฉกสีเทาตัวเนี้ยก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่ากล้องหน้าของตัวโดรนมองเห็นอยู่ถ้าเกิดอยู่ตรงกลางกล้องเลยมีต้นไม้ขวางอยู่ระยะสมมติ20 เมตรมันจะเขียวก่อนตรงนี้ด้านหน้าเลยยิ่งเราเข้าใกล้ก็จะเหลืองเข้าใกล้ปีก็จะแดงแล้วพอแดงต่ำมาเรื่อยๆครับจะขึ้นตัวเลขบอกเลยว่าแดงอยู่กี่เมตรสมมติว่าโดนอยู่ห่างจากต้นไม้8 เมตรมันก็จะขึ้นบอกตรงนี้เลยว่า8 เมตรแล้วพอเราเข้าไปอีกจนถึงระยะที่เราตั้งไว้ครับก็คือตั้งได้อยู่ที่4รุ่นนี้นะครับได้4 ถึง 6 เมตรสมมติผมตั้งให้6 เมตรเครื่องไปเจอเลข6ปุ๊บมันจะล็อกเลยจะหยุดอยู่ตรงนั้นเราดันเดินสมมติผมเดินหน้าเข้านะครับดันเดินหน้าเข้ายังไงมันก็จะไม่เข้าให้แล้วมันจะบอกเราเลยครับเสียงจะบอกว่าให้ดึงคันควบคุมถอยหลังเราผมเอาขวาเข้าผมก็จะบอกให้ดึงซ้ายเข้าฝั่งไหนตรงกันข้ามมันถึงจะออกกลับได้เอาหลังเข้าก็ต้องดึงหน้าเอาแขนฝั่งนี้เข้าก็ต้องดึงเฉียงให้ฝั่งนี้ออกกลับมางงไหมครับสิ่งกีดขวางอยู่ฝั่งไหนก็ต้องดึงตรงกันข้ามใช้คันควบคุมฝั่งขวาครับดึงตรงกันข้ามเท่านั้นแล้วสังเกตดีครับถ้าเป็นวงแบบนี้ไม่มีขอบสีแดงคือมันเปิดทำงานอยู่คือถ้าเกิดปิดนะครับสังเกตวงขอบจะเป็นสีอะไรครับถ้าเป็นวงสีแดงแบบนี้ครับมันมีการแจ้งเตือนบอกระยะทุกอย่างเลยแต่แค่มันจะไม่เบรกตัวเครื่องให้มันก็จะห
ยังบินคือปกติ บินดันเข้าไปได้เลยครับในต้นไม้เพราะมันโดนสั่งเลยว่าไม่ต้องเบรกไม่ต้องจอด มันก็จะไม่เบรกเราแล้ว แล้วข้อดีอีกอย่างของเรดาร์ตัวใหม่ๆก็คือ มันจะฉลาดกว่าตัวเก่าสมมติผมบินด้วยความเร็ว10 เมตรไปเนี่ย10 เมตรต่อวิพอใกล้จะถึงมันก็จะเบรกเลยดังบึ๊กเลยใบพัดเกือบจะหลุดเลยบางทีมันเบรกแต่พอตัวนี้ครับผมดันไว้สุดเลย บินมาความเร็ว10พอเริ่มเจอสิ่งกีดขวางปุ๊บคันเร่งจะหนักขึ้นเรื่อยๆตัวเครื่องใหญ่ชะลอเองช้าจนเกือบถึงจุดที่เราจะตั้งให้เบรกครับมันดันเกือบไม่ไปเลย แล้วเราฝืนดันเข้าไปอีกมันก็จะติดแงกแล้วก็สั่นบอกเราในรีโมทเลยว่าเจอสิ่งกีดขวางจะชะลอคันเร่งให้เราก่อนอย่างนี้มีใครงงไหมครับเกี่ยวกับเรดาร์ มันต้องหลบ ต้องลองเนี่ยเดี๋ยวลองกัน มันถึงจะจำ ทีเนี้ย ต้นไม้ใช่ไหม ในหน้าจอโปรแกรมรีโมท เสร็จแล้วมาเหลือพวกคันควบคุมบ้างทีนี้คันควบคุมครับฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่จังหวะสตาร์ทเครื่องเลยดีกว่าทุกคนยกเครื่องออกด้านนอกหน่อยได้ไหมครับผมจะให้สตาร์ทได้ดูเลยเอาไปห่างๆแล้วพี่ตั้งตรงนั้นเลยครับได้ครับจังหวะสตาร์ทเครื่องนะครับผมมีอยู่หลักๆเลยคือ2อย่างจังหวะสตาร์ทนะครับคือดึงลงแล้วก็ดึงลงให้สุดแล้วก็รวบเข้าให้สุดคอยดูครับอย่าเข้าไปใกล้นะดึงลงให้สุดรวบเข้าให้สุดพอมันนับแล้วปล่อยได้เลยมันก็จะหมุนใบพัดรอไว้นี่คือสตาร์ทเครื่องถ้าจะดับเครื่องให้ดึงฝั่งนี้ลงค้างไว้มันก็จะดับจังหวะสตาร์ทอีกจังหวะหนึ่งคือเมื่อกี้ดึงลงแล้วดันเข้าไหมครับอีกจังหวะคือดึงลงให้สุดแล้วดึงออกพอนับเสร็จปล่อยดับเครื่องเขาเหมือนเดิมครับดึงลงค้างไว้ฝั่งซ้ายมืออันนี้มันสลับกันอยู่นะผมหันฝั่งนี้ดูแล้วจังหวะเทคออฟครับก็คือเราสตาร์ทเครื่องเสร็จพอมันนับเราปล่อยใช่ไหมครับร้อยใบมันหมุนเต็มที่ก่อนแป๊บนึงอันนี้เต็มที่แล้วจากนั้นครับมือขวาเพิ่งทำอะไรครับใช้มือซ้ายค่อยๆดันเครื่องขึ้นดันขึ้นตรงๆนะครับสังเกตถ้าผมไม่ได้ทำอะไรเลยมันจะอยู่กับที่เดี๋ยวดูตามมือนะครับฝั่งนี้จะเป็นขึ้นลงแล้วก็ปั่นไปซ้ายหรือขวาครับจะเป็นการหมุนรอบตัวเครื่องจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนมันจะไปได้แค่ขึ้นลงกับหมุนตัวแต่ถ้าเราจะเคลื่อนที่ครับฝั่งนี้มันจะเป็นการเดินทางเลยถ้าตัวโดนหันหลังมาหาเราแบบนี้ครับเราถือรีโมทแบบนี้เราจะไม่งงเราดันคันควบคุมไปทางไหนตัวโดนจะไปทางนั้นถ้าผมจะเดินหน้าก็ดันไปหน้าเลยครับเนี่ยไปหน้าก็ดันหน้าเลยครับจะไปซ้ายก็ปัดซ้ายจะไปขวาปัดขวาหรือถ้าเราจะไปทางหน้าด้วยทางขวาด้วยก็ดันเฉียงได้เลยครับมันก็จะไปทางหน้าทางขวาด้วยเห็นไหมครับคือมันจะตามมือเราเลยมือพาทางไหนก็จะไปทางนั้นสังเกตไหมครับมีเสียงอยู่ติดเมื่อกี้ก็คือเนี่ยครับเรดาร์ต้นไม้ครับนี่เห็นไหมครับตอนนี้มันไกลอยู่มันเลยมีสีเขียวแต่ผมจะเอาเข้าไปใกล้ดูนะครับสังเกตสีในวงนะครับต้นไม้อยู่ฝั่งไหนตอนนี้ฝั่งขวานะครับผมจะดึงขวาเข้าลองดูนะครับเห็นไหมมันจะเริ่มล้ำมาแล้วครับตอนนี้เป็นสีอะไรครับสีเหลืองส้มแล้วก็มีตัวเลขบอกเข้าไปอีกสังเกตคันเร่งจะเริ่มหนักเริ่มแล้วล็อกแล้วครับ ล็อกแล้วไปต่อไม่ได้แล้ว เนี่ยผมดันค้างแล้วไม่เข้าแล้ว แต่ถ้าไม่มีต้นไม้นะครับไม่มีใบไม้เป็นไงครับเรียบร้อย ถ้าจะเอาออกต้องดึงฝั่งไหนครับ ตรงกันข้าม ตรงข้ามก็คือต้องดึงไป ไปซ้าย มันติดขวาใช่ไหมครับต้องดึง ใช่ดึงกลับซ้าย ออกแล้วเดี๋ยวผมจะเอาหน้าเข้าบ้างเดินหน้าสังเกตครับเห็นไหมด้านหน้าเริ่มมีสีเหลืองขึ้นมาแล้วเข้าไปอีกครับเนี่ยดันสุดแต่ตัวเครื่องไอชะลอไว้นี่ครับปิดแล้ว แต่ถ้าปิดนะครับ ถ้าปิดเข้าเลยนะครับเนี่ยแล้วถ้าปิดนะครับจะไม่เข้าด้วยความเร็วขนาดนี้ด้วย จะพุ่งสุดแรงที่เราดันเลยครับ
ติดหน้าก็ต้องดึงไหนครับ หลัง นี่ออกมาแล้วแล้วจังหวะการเอาเครื่องกลับมาจอดครับ ให้เอาหลังกลับมาเท่านั้นเพราะอะไร เพราะถ้าเกิดนี่หลังนะครับ ผมพาไปขวาไหมซ้ายก็ซ้ายขวาก็ขวาครับ ถ้าเกิดเราเอาหลังกลับมาแต่แล้วเมื่อไหร่ผมหันหน้ากลับมาครับ เดินหน้า ผมจะให้เครื่องไปฝั่งนู้นผมต้องดึงคันควบคุมไปฝั่งไหนครับต้องดึงมานี่ไหมครับทีนี้เรางงไหม งง ถ้าจะไม่ให้งงก็คือหันหลังกลับมาเลยครับ ถ้าไปรับจ้างบอกลูกค้าเนี่ยว่ายืนห่างๆอยู่ที่ห่างที่สุด แล้วก็ถอยกลับมาคันควบคุมมันจะไม่สลับด้วย เรียบร้อยเลย นะครับตามมือเลย แล้ววิธีการเอาเครื่องลงจอดนะครับ ลงเลยคนไม่หลบอ่ะฝั่งนู้นก็ได้ดิฝั่งนู้น ใช้มือซ้ายครับค่อยๆดึงเครื่องลงค่อยๆดึงลงครับ ให้ขาของตัวเครื่องครับถึงพื้นแล้วดึงลงค้างสุดไว้จนกว่าใบพัดจะดับ นี่จะเป็นการดับเครื่อง มีอยู่จังหวะเดียวครับ ห้ามทำเด็ดขาดตอนเครื่องอยู่บนอากาศก็คือจังหวะสตาร์ท มันจะเป็นการดับเครื่องฉุกเฉิน ใบพัดจะหยุดหมุนทันทีเลย ตก มีระบบลงอัตโนมัติ ลงอัตโนมัติมีครับ การลงอัตโนมัติก็คือใช้เป็นตัวนี้สมมติผมบินเครื่องไปอยู่ไกลๆเลยมันจะให้เครื่องกลับมาเองกดปุ่มนี้ใช่ครับมันก็จะบินกลับมาจุดที่มันขึ้น ใช่ครับว่า แต่ด้วยการจับดาวเทียมตัวโดรนนะครับมันจับได้ไม่เยอะทำให้มีความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับในช่วง 1-2 เมตรทำให้บางทีเราจอดตรงกันนาพอดีเดี๋ยวตอนเราเอาเครื่องขึ้นแล้วรีเทิร์นทูโฮมกลับมาครับมันจะจอดลงไม่ตรงที่เดิม อาจจะพลิกได้ แต่ถ้าเกิดเรามี2 ATK ครับความคลาดเคลื่อนมันหลักเซนพอหลักเซนทีนี้ขึ้นตรงไหนลงตรงนั้นเลยทำให้ไอตัวนี้นะครับไม่แนะนำให้ใช้เท่าไหร่ถ้าเราขี้เกียจแปลงโล่งๆครับก็ใช้ได้ข้อเสียอีกอย่างคือมันจะกลับมาระยะทางที่เป็นระยะทางกระจัดสมมุติผมบินอ้อมอยู่หลังต้นไม้ เวลามันบินกลับอะครับมันจะสร้างเส้นตรงอะครับหาต้นไม้กลับมาหาที่มันขึ้น ตัดต้นไม้เลย ใช่เรดาร์ทำครับแต่ว่ามันจะเสียแบตเตอรี่เสียเวลาด้วยทีนี้พอบินกลับมาปุ๊บติดแงกอยู่พอติดมันหลบถ้าเราเปิดหลบอัตโนมัตินะครับหลบไปพุ่มใหญ่ติดอีกหมดแบตอยู่ตรงนั้นครับทีนี้ ก็แนะนำให้แมนนวลมาดีกว่าถ้าเป็ แนะ น นำบินกลับเองดีกว่า แล้วก็ความเร็วในการบิน เวลาเราบินเองอะครับเราคุมความเร็วได้เยอะกว่าด้วย ถ้าใช้เป็นเรือตัวโฮมอะครับมันกลับมาความเร็วไม่สูงมาก แล้วข้อเสียคือ ถ้าเราตั้งความสูงโฮมไว้15 เมตร เครื่องอะครับมันจะยกความสูงขึ้นอีกไปเป็น15 เมตร แล้วบินกลับ ทีนี้เวลาแบตจะหมดอะมันเปลืองแบตไหมเทความสูงขึ้นไปอีก แต่ถ้าเรากลับเองครับความสูง 2-3 เมตร ถ้าเราดูแล้วไม่มีอะไรขวางเราก็ดึงกลับได้เลย นี่คือข้อดีของการบินกลับเองทีนี้เดี๋ยวจะให้ลองควบคุมเครื่องกันดูก่อน ใครจะลองเป็นคนแรกครับ ลองดูไหม มาเลยครับมาเลยครับ ลองดูครับ เดี๋ยวผมประกบไปให้ บทใส่บทช็อตบท จังหวะสตาร์ทเมื่อกี้ทำยังไงนะครับ กดตัวนี้ละ ทั้งคู่ ฮะ ดึงลงครับแล้วก็รวบเข้ากันควบ ทั้ง คุม คู่เลย ใช่ครับ พร้อมกัน รวบเข้าให้สุด แล้วก็เป็น นับแล้วปล่อยได้เลยครับ แล้วก็ปล่อย นับแล้วปล่อยได้เลยครับปล่อยกันควบคุมเลยครับ ไม่เป็นไรห้ามเสพติด มาแล้วหอ่ามุนให้เต็มที่ก่อนครับจากนั้น อ๋อหมุนแล้ว อย่าเพิ่งทำอะไรครับใช้มือซ้ายครับค่อยๆดันขึ้น ดันเลยใช่ไหม ใช่ครับดันตรงๆนะครับ อ๋ออันนี้คือคันเร่ง อันนี้คือเรื่องความสูงเข้าไปฝั่งนี้จะลองโยกทางควบคุมฝั่งนี้เล่นดูครับ ดึงขึ้นบ้างดึงลงบ้างเราดูว่ามันจะไปไหนอันนี้จะลง แล้วก็ลองปัดซ้ายปัดขวาดูครับ โอ้อันนี้หมุนอ๋อ เนี่ยครับค้างไปเลยนะผมไม่แรงค้างไปเลยนะ เวลาตกใจครับปล่อยมือออกจากการควบคุมเลยตัวโดนมันจะไม่ไปไหน ให้กล้องก่อนเลยนะครับ จาก จะ นั้น มีรูปแบบท้ายนี้ เอาที่หันหลังไว้ตรงนี้นะครับ ตัวไหนเป็นหลังครับ หลังคือเนี่ยที่หันเฉียงฝั่งนี้ครับผมแต่งอีกนิดนึงหันมาดูทางนี้อันนี้หน้า อันนี้คือหน้าอ๋อ ดูไฟนะครับสีเขียวด้านหลังเนาะ อ๋อ สีแดงด้านหน้านะครับ ครับทีนี้ลองใช้ฝั่งขวาดูครับฝั่งขวามันจะตามมือเลยถ้าเกิดตัวโดนหันท้ายมา อ๋อเดินหน้าถอยหลัง เอาลงอีกก็ได้ดิ แล้วก็ดูเลย ครับรู้กดลงอ๋อ นะครับลองโยกเล่นดูว่าซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลังพยายามอย่าเข้าใกล้เยอะนะครับเราครับน
ซ้ายขวา ดึงซ้ายขวาดูครับฝั่งนี้ ซ้ายขวาตัวนี้อ๋อ เอาฝึกแมนนวลให้คล่องก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปแบบสถานีให้บินนะครับทีนี้ก็ ฝั่งนี้ไม่ได้เดี๋ยวปู่ไปตามกัน ยาสอนการคำนวณน้ำยาด้วยนะครับ ถ้าถอยพร้อมกันจะได้ไหม พร้อมกันได้ครับถ้าเราเหมือนเราเข้ามือแล้วจะพร้อมกันเลยก็ได้ จะถอยหลังมาด้วยจะลดระดับมันด้วยเพื่อมาจอดก็ได้ ถ้าหมุนเป็นวงกลมจะทำยังไงฮะ มันเป็นวงกลมคือบินเป็นวงกลมนะครับ ใช่ไม่ได้วะ ถ้าบินวงกลมก็จะใช้ ต้องใช้ การควบคุม ทัก ส ษะ องข้าง ของคูเปอร์ต้านะครับ คือดันเดินหน้าไปด้วยแล้วก็เลี้ยวตัวไปด้วย อ๋อ จะเป็นแอป แต่ถ้าเหมือนบินแล้ว3-4 วันเดี๋ยวก็ใช้ได้ มันจะซับซ้อนหน่อยวะ ไม่ใช่ครับ จะแจกให้ไปหัดดู เอาไม่ใช่หมายถึงว่ามันจะฝังให้เลยว่า มันจะลิงก์กับตัวนี้ให้ ว่าทำงานไปเท่าไหร่ใช้อะไรไปเท่าไหร่มันดึงข้อมูลจากตัวนี้มาหมดเลยนะครับใช่ครับเป็น ใครจะลองมาลอง เครื่องลงจอดอะไรครับที่เดินเมื่อกี้เลย จอดเราลงยังไงทีนี้ เดี๋ยวบังคับมาอยู่ตรงนี้ครับด้านหน้า ตรงๆนะครับตรงๆ หมุนลำไม่ตรงนะ ขอลองหน่อย ลองเลยเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ ถ่ายรูป ลง เรา เลย จะมาไฟนิดนึงดูปครับแล้วก็หมุนลำไม่ตรงทางอีกทางโอเคครับแล้วก็ถอยมานิดนึงแล้วก็ลงจอดได้เลยนี่ได้ครับแล้วก็ฝั่งซ้ายกับคุณลงช้า ฝั่งซ้ายดึงลง ครับลงช้าดึงลงอีกครับดึงลงอีกกดขามันถึงพื้นปุ๊บดึงลงค้างสุดเลยครับ โอเค อ๋อค้าง จ สุ น ด เครื่องดับเอง ใช่ครับพอดึงลงค้างไว้ก็จะดับเครื่องให้ โอ้ อ๋อ ดับแล้ว เขาดับ ไปได้แล้ว อัตโนมัติ ทีนี้ กดได้แล้วครับ มันไม่ขึ้นอีกนะ ไม่ขึ้นนะครับ กลัวหนัง โอ้มันจะเด้งขึ้นอีกครับใครจะมาลอง ขอลองหน่อย ครับสตรีบ้างอันนี้กดถ่ายแล้วนะ ใช่กดแล้วถืออย่างเดียว อันนั้นต้องทำเองเรื่อยๆ ลงก็เข้าให้สุดเลย อันนี้อุณหภูมิมันเกิน พอนับแล้วปล่อยได้เลยครับ ตัดแล้วไม่ให้มีน้ำชาร์จไม่มีนั่น แล้วก็มือเป็นเพื่อนครับแต่นั้นใช้มือซ้ายมือขวาไม่ทำอะไรครับมือดันขึ้น อย่ามาชนชั้นนะ ข้างขวาไม่ทำอะไรครับใช้มือซ้ายดูก่อนค่อยๆจะดึงขึ้นดึงลงปัดซ้ายปัดขวาดูมันเป็นนี่คือหน้านะครับนี่หันมาสีคือห แด น้าง สีแดงคือหน้า ใช่ครับไฟ สี สี เขียว เขียวคู่คือหลัง เกียร์คู่คือหลัง ก็คือตรงโซนแบตเตอรี่คือหลัง ใช่ครับ อันนี้คือหน้าก็คือกล้องเราจะเห็นกล้องน้อง ใช่ครับ โอเค ทีนี้หันหน้าออกไปด้านนอกนะครับหันออกไปในแปลงเลย โอเค ทีนี้เราปัดซ้ายขวาครับลงไปปัดไปหน้าจะเดินหน้าจะตามมือเลยครับถ้าเกิดเครื่องทางเราอะ ไม่ได้ไปหัวทิ่มอ่ะ ก็เราไปเร็วครับเราไปเร็วจะเป็นแบบนั้นเลย อันนี้โดนการเกษตรนะครับไม่ใช่โดนเรสซิ่งโดนแต่งครับโดนแต่งไม่ไปครับไม่ไปนะไปช้าๆครับช้า โอเค ค่อยๆเดินครับ ๆคือ อ๋ บิน อแล้วก็ถอยหลัง บินเร็วบินง่ายบินช้าบินยากตรงนิ่งใช่ครับตรงนิ่งให้ผมให้เล่นก่อนให้เล่นจนนู่นนี่นั่นนะครับ โอเคนะคะซ้ายขวาหน้าหลัง ชินแล้วเริ่มคล่องเริ่มคล่องเลยครับ แต่ลงแล้วทีนี้ เอาจริงๆครับไม่มีใครฟังหรอกอันนี้ไม่ทำแล้วไม่เป็นไรแต่วัน อัน ใด นี้หันมา เล่นไปเล่นมาคุณก็ซื้อไปเล่นอยู่บ้าน ทีนี้ขวาน้องก็จะนั่นแหละ น้องเตือนอ่ะ ได้คุณจัดไป แบตเตอรี่ต่ำทีนี้ หมุนแล้วหน้าออกไปใน เป็น แปล ไง ง ค ไหม รับ ครับ ผม เอาหน้าออกไปก่อน ซิ่งเกินไปไม่แหวนเลยโดนแหวน พอสไลด์กลับมานี่นะครับสไลด์ขวามาหน่อย ซ้ายขวา ก็ถอยหลังยาวมาเลย บอกไม่ได้อะไรอ่ะรับงานไปกี่วันครับ แล้วดึงลงไปครับดึงลงตรงครับเราดึงด้วยเข็มลงครับหมุนแล้วค่อยๆดึงลงตรงครับ ตรงๆครับอย่าหมุนนะครับขึ้นก่อนนะขึ้นก่อนอะไร นะครับดึงลงตรงเลย ขอโทษ ดึงลงค้างไว้ด้วยนิ่มๆดึงลงค้างไว้ด้วยไม่ดับ ขอโทษ
โอ้มันลงแรงก็ได้เนาะ เครื่องบอกปวดเอวเลย พี่บินหมดใช่ไหมเชิญไปดีครับไปถอดแบตเปลี่ยนแบตไหนเอาแบตตัวนี้ไปด้วยพี่ เอาแบบไม่เปลี่ยน รู้วิธีการเปลี่ยนแบตไหม เดี๋ยวไปด้วย ไปด้วยไหมนี่โอเค เราบินจนแบตหมดเราต้องทำการเปลี่ยนแบตพี่มดอยู่กับใครอ่ะ โอ้จอดในน้ำได้ด้วยเดินทางนี้เลย ปัดขานะคะปวดเอวเลย ปิดเครื่องก่อนครับ ก่อนจะถอดแบตออก กดตรงนี้ ใช่ครับ1 ครั้งสั้น1 ครั้งยาว ทำไมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ดูไฟ ดูไฟกระพริบครับให้ไฟกระพริบ กระพริบแล้ว ไฟดับแล้ว แล้วก็ เอามือแย่แถบสีดำไว้ก่อนครับแล้วก็กดแล้วก็ดึงขึ้นที่ต้องคว้าจากอีกด้านหนึ่งจะปลดง่ายกว่าคว้าจากด้านนั้นนะครับแล้วก็กดเอานิ้วโป้งที่จับสายอยู่อะครับเอื้อมไปกดถึงไหมแล้วก็ยก นางโดนแล้ว แล้วก็กดที่ปีกแบตนะครับมีเสียงล็อกด้วยกดตรงขอบข้างเลยครับนั่นแหละยังไม่แป๊กยังไม่แป๊ก ดึงขึ้นมา โอเคล็อกไปแล้วเปิดได้เลยครับทีนี้ กดหนึ่งสั้นหนึ่งยาว ใช่ครับท่านหนึ่งยาวไม่ต้องตกใจใบพัดนะครับ กลัวน้องสัตว์โอเคเราเปลี่ยนแบตให้แล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้บินจนแบตหมดปวดเอวเลย เครื่องปวดเอวขอบคุณคุณชื่อไก่ลงปวดเอวเลยไหมคะ จะนวดได้ ปวดเอวเลยนะคะเฮ้ยสนุก สนุก แบตมันหมดเร็วนะ แบตหมด